ตรงกับวันหยุดของจีนพอดีคนจีนก็จะเยอะมากเขาเยอะมากเลยธุรกิจเช่าชุดคือเฟื่องฟูมากแล้วก็ชุดแบบไม่ใช่ชุดทิเบตอ่ะด้วยนะโคราชนะคะก็คือการเดินวนรอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ What would be the number? Mostly are millions. They promise the millions. It's like Mecca for Tibetan people. Yeah, that's right. People never pray for yourself. First pray for the all descending beings. Eyes very, very, tiny, little. ยักษ์นูโดลส์ค่ะทุกคนชาวทิเบตเอาชามาเองลาบปิงนะคะคนสู้ชีวิตแต่ตอนเนี้ยวันนี้นะคะเราจะไปเดินกันที่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในทิเบตนั่นก็คือลาซาค่ะได้คำว่าลาซานะคะแปลว่าเมืองแห่งเหล่าทวยเทพเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญหลายๆแห่งอย่างวัดโจคังซึ่งเป็นเหมือนเมกะแห่งศาสนาพุทธของทิเบตวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าพุทธเข้ามาในทิเบตได้ยังไงแล้วเฟื่องฟูได้ยังไงแล้วหลังจากการเข้ามาของประเทศจีนเนี่ยศาสนาพุทธยังคงอยู่ดีหรือเปล่านะคะและที่2ที่เราจะได้ไปก็คือพระราชวังโพธาราบอกเลยว่าเป็นไอคอนิกมากๆโดยแต่ละวันนะคะก็จะมีการจำกัดจำนวนคนเข้าไปดูด้วยค่ะและสิ่งสุดท้ายที่จะได้ทำวันนี้ก็คือการตะลุยกินอาหารทิเบตค่ะเนื้อหลักของเขานะคะก็จะใช้เนื้อจามารีเนยจากจามารีนมจากจามารีแล้วก็อะไรที่มันแบบหนักๆหน่อยแต่ว่าเขาบอกกันว่าสุขภาพดีซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเห็นกันเต็มๆเลยนะคะสิ่งสำคัญที่ต้องนึกถึงไว้ในวันนี้คือเมืองลาซาตั้งอยู่ที่ความสูง 3,650 เมตรคือที่ความสูงระดับนี้เราจะต้องพูดช้าทำช้ากินช้าซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับมิ้นค่ะที่ความสูงระดับนี้สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยคือเรื่อง UV ค่ะเพราะว่ารังสี UV ที่เนี่ยมันสูงมากเลข12เลยนะมันเป็นอันตรายมากๆดังนั้นเราจะต้องทาครีมกันแดดให้ดีให้เยอะกันแดดที่มิ้นใช้นะคะก็คือนี่เลยสกินซิสตารุ่น V Block ค่ะตัวนี้นะใช้มาอย่างยาวนานใช้มาแล้วรอบโลกไม่ดีจริงไม่แนะนำก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันบางเบาคุมมันดีมากเลยค่ะดูเนื้อมันจะกับปิ้งที่สำคัญคือช่วยลดการเกิดสิวกันแดดกันฝ้ากันสิวกัน PM 2.5 ไปพร้อมๆกันเลยด้วยนะคะทาเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าวอกเลยนะปกป้องยาวนาน16 ชั่วโมงแล้วนี่คือเลิฟสกินซิสตาเนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องสิวมาอย่างยาวนานมากเลยนะเรียบร้อยหน้าเด่นกิฟบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะทั้งใช้ในกรุงเทพหรือว่าเดินทางก็ดีเลยนะแล้วก็ไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงใช้ผู้ชายใช้ตอนนี้ใช้ตอนนั้นไม่ว่าหน้าไหนอ่ะมันก็ต้องใช้ครีมกันแดดค่ะทุกคนแบบหลอดนะคะหาซื้อได้ที่วัดสัน Shopee Lazada ส่วนแบบ2ก็คือที่ 7-Eleven หรือว่า CJ9 Beauty ค่ะป่ะไกด์รอละเดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ลาซานค่ะนี่นะคะคือคุณกัมซานะคะไกด์ของมินเอง เรามาจุดแรกนะคะที่จุดชมวิวพระราชวังโพธาราช่วงที่มินมาเนี่ยตรงกับวันหยุดของจีนพอดีคนจีนก็จะเยอะมากๆค่ะโอ้ my god ตอนนี้เราต่อคิวถ่ายรูปนะคะคือจริงๆที่ลาซานก็เป็นเมืองที่เรียกว่านักท่องเที่ยวก็เยอะเพราะว่าตั้งแต่จีนเข้ามาเนี่ยเขามีการพัฒนาพยายามให้มันแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเหมือนกันเขาเยอะมากเลยน้องๆเบลอหน้ากันงงเลยค่ะที่เห็นตรงนั้นนะคะจะเป็นแนวเทือกเขาหิมาลัยนะนี่ค่ะพระราชวังโพธาราอยู่บนแปลงค่ะเนี่ยวิ่งนี่คือลานถ่ายรูปสำหรับพี่น้องชาวจีนนะคะเห็นไหมคะจัดเต็มมากเลยนะคะพร้อมช่างภาพค่ะทุกคนเห็นมีพรีเวดดิ้งอยู่แถวนู้นด้วยอ่ะ
แถวค่ะเลือกวันดีเลือกวันหยุดคนจีน You can see the building. There's a palace. หลังจากต่อคิวสักพักเราก็เข้ามาในโพธารา Is it always like this many tourists? Yeah, of course. Especially in the summer. เข้ามาในคอร์ทยาร์ดแล้วนะคะเหมือนสวนเนาะสวนกลางของพระราชวังค่ะ What is so important about Pothara Palace for Tibetan people? Yeah, it's a palace for the Dalai Lama, the successor of the Dalai Lama. Maybe for the tourists it's like a museum, but for us it's a very holy place. So once in a life you have to come to Potala to visit. It's like Mecca Yeah, for Tibetan people. yeah, that's right. People here is 100% are Buddhists. So pilgrimage for donation, for pray for the world peace, everything. Because people never pray for yourself. No? First pray for the all the sentient beings, and then world peace, no disease, no nature disasters, and then pray yourself. Why don't you pray for yourself? Because I is very selfish. So is as a Buddhist, selfish we will be down. I need to change that. I always pray for myself first. So we never do this. So I is never do Mr. I. Okay. I is very tiny little. คือเหมือนเราสอบมันไม่เหมือนกันจริงๆคือเราเข้าวัดหรือว่าไปไหว้พระอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ไหว้เพื่อตัวเองใช่ไหมครอบครัวตัวเองก่อนไปไหว้งานเงินความสำเร็จแฟนแต่ว่าที่นี่เขาไหว้เพื่อคนอื่นก่อนค่ะ We have the Potala Palace. We have a two-part, and this side is white part, and other side the red part. So the white part is the resistance of the Dalai Lama and his office. The red part is during the 7th century. It's built by the King Songtsen Gampo. He is the number 33rd king of Tibet. So he built the Potala Palace as a palace for him. ตรงนี้นะคะคือที่ที่ดาไลลามะเคยอยู่กันมาตั้งแต่สมัยดาไลลามะองค์ที่ 5 จนถึงดาไลลามะองค์ที่ 14 ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ So every color is like white, red color, and yellow. All these repent every year once. This is the white thing, right? Yeah, some honey, saffrons, the flowers, and they also have a milk. The local people coming to help to repent it, and all these things, materials, all these minerals are donated by local. เขาใช้เวลาเพ้นท์กันทั้งหมดเป็นวอลันเทียร์ทั้งหมดนะคะแค่ไม่กี่สัปดาห์นะใหญ่มากเลยนะน่าทึ่งนะพลังของผู้คนนี่น่าทึ่งที่เห็นที่ถืออยู่คือออกซิเจนกระป๋องนะคะ This is a stick? Yeah, it's a stick, so you can see this. We got these sticks in the 4,000 meters, above the 4,000 meters. Only used in the monastery. What's the meaning behind it? Is the best meaning is insulation for warmth, for cold, everything. พระราชวังโพธาราแห่งนี้นะคะสร้างโดยใช้ material แค่3อย่างเท่านั้นก็คือหินโคลนแล้วก็ไม้ค่ะไม้ที่เห็นเมื่อกี้ค่ะฐานของพระราชวังเนี่ยนะคะกำแพงหนาถึง30 เมตรแล้วก็จะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วก็ฐานเนี่ยเป็นหินกับโคลนเนาะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่เห็นเป็นสติ๊กนะคะเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาแต่ว่าทน3สิ่งนี้จะใช้ในการสร้าง monastery เพราะว่ามันสามารถอยู่ได้ยืนยาวตลอดไปก็จะไม่ได้เอามาใช้สร้างบ้านที่แบบถ้าใช้ปูนซีเมนต์ไง100 ปีก็หมดแล้วแต่ว่านี่อยู่มา1,300 ปีเราก็ยังจะตั้งอยู่ต่อไปค่ะไปพักดีกว่าค่ะเนี่ยหอบแล้วพ
ช่องเหล่านี้นะคะเป็นช่องสำหรับระบายอากาศให้อากาศเข้าไปได้เป็น ventilation system สมัยก่อนค่ะที่เห็นตรงนี้นะคะคือไม้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นการแกะสลักเข้าไปนะคะเป็นอาร์คิเทคแบบทิเบตันเต็มๆเลยนะคะหลังจากจุดนี้ไปนะคะจะห้ามถ่ายข้างในแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปตรงนั้นกันค่ะออกมาแล้วนะคะข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปเยอะมากแล้วก็จะมีเหมือนเป็นโกฐของดาไลลามาองค์ต่างๆถึง8องค์ค่ะโดยโกฐต่างๆเหล่านี้ก็จะทำจากทองคำแท้แล้วก็ประดับด้วยหินมีค่าเนาะเดี๋ยวจะไปพักดื่มชาแล้วไม่ไหวแล้วค่ะหมดแรง Thank you. Oh. So people still use like this? I wear a lot. We still using this because city is not so big, so sometimes taxi is very expensive. Okay. Like this. What's the importance of Bakor Street? Around the Chakhon temple is called Bakor Street. Okay. So the people, pilgrimage people, they also go clockwise. They do Kora. We call this Kora circulation. คอรานะคะก็คือการเดินวนรอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือไปที่ไหนที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยการเดินทางไปถึงคือ pilgrim ถูกไหมแล้วก็การไหว้เนี่ยเรียกว่า prostration นะคะแล้วก็การเดินวนรอบเรียกว่าโคราสิ่งที่เห็นนะคะคือ prayer wheels นะก็จะมีมันตราหรือว่าบทสวดอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่หมุนก็จะเหมือนแพร่มันตราออกมาด้วยอย่างเงี้ยนะมือหนึ่งก็จะนับลูกปีกนะคะแล้วก็ปากก็จะสวดไปด้วยนะสวดบทสวดนะเหมือนนั่งสมาธิแบบนึงเหมือนกันนะว้าวWe have momo and the yak meat noodles. Which one you recommend for this place? Maybe first we try the yak noodle, Okay. soup, and then we order some momo to share. Okay, cool. Yeah. And the sweet tea, milk tea. นี่นะคะคือยักษ์มีดนะคะแล้วตรงนั้นก็คือบะหมี่ค่ะ Hour? This? Okay. It's more than enough. Yeah. เมนูที่เราสั่งมานะคะก็จะมียักษ์นูโดลส์โมโม่แล้วก็ชานมจามรีค่ะทุกคน It's really nice อร่อยมากค่ะคือมันหอมกลิ่นชาหอมกลิ่นนมแต่ว่าไม่หวานจนเกินไปมันแบบพอดีเป๊ะเลยค่ะที่ทิเบตนะคะเขาจะดื่มชากันเยอะมากเลยนะคะเขาก็จะมีทีเฮาส์เยอะมากๆเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะเขาก็จะดื่มชากันเป็นหลักค่ะ It's amazing ยักษ์นูโดลส์ค่ะทุกคนนี่นะคะน้ำเป็นน้ำใสนะแล้วก็นี่เป็นเนื้อยักษ์ค่ะ
ตอนแรกแบบวัวกินแล้วมันจะคาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเนื้อวัวแล้วก็ในน้ำซุปเขาอะมันไม่กลิ่นคูมินนะคะไม่ใช่คิวมิน inside Yes, a little bit. คิวมินไรคือน้ำซุปหอมมากว้าวให้ฟังเสียงซดซุปนะคะมันธรรมชาติมาก I thought it's gonna be like heavy and like strong smell and all that but no ใครมาทิเบตนะอยากให้มาลองอันนี้เลยอะคุ้มเลยอะอร่อยจริงPut in the mama. Yeah. So nice. ยักษ์ไร Yeah, yeah. กัมซาบอกว่าให้เอาดัมปลิ้งนะคะนี่ใส่เข้าไปในซุปเลย Yeah. Like spicy, you can do the spicy. Like Wow. Thai people, they like spicy very much, right? ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะอร่อยใช่ครอบครัวชาวทิเบตนะคะ แล้วเขาก็เอาชามาเองชาเขาแบบโอ้โหเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยค่ะชักตัวกันนะบริเวณรอบๆวัดโจคังนะคะ ก็จะมีคนมาเดินเขาเรียกว่าโครานะก็จะเป็นการเดินวนรอบตามเข็มนาฬิกา3 รอบนะคะ เราก็จะได้เห็นทั้งคนที่เดินพร้อมกับสวดมนต์ไปด้วยเนาะหรือจะทำ prostration หรือว่าการไหว้ด้วยการเหมือน8 จุดสัมผัสพื้นก็คือมือ 2 หน้าผากหน้าอกเข่าเท้านั่นแหละค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวัดโจคังนะคะซึ่งเป็นวัดที่สำคัญมากของศาสนาพุทธแบบทิเบตนะเหมือนที่บอกเป็นเมกะแห่งศาสนาพุทธของทิเบตเลยนะคะทุกคนก็หวังว่าจะได้มาสักครั้งหนึ่งความสำคัญของวัดนี้ก็คือสร้างขึ้นสมัยเดียวกับพระราชวังโพธารามเนาะเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นที่ประทับของพระพุทธรูปสักยมุนีก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย Was the Buddha of Shakyamuni, age of 12. They are brought from China by Chinese Princess Wenqin in the 7th century. So all those people came from different parts of the Tibet. So the first destination is the Chokang Temple and Potala Palace. Before the prostration, they go to the monastery to meet the masters, and they're getting blessing, and they promise how they do this, the number, and then they have to finish this one. Sometimes it takes like 3 months or 1 month. At least take 3 months. What would be the to number? finish. Mostly a millions. They promise the millions. But what is it for? Like, why would you do a million? It's to purify your body and purify your mind, and they're offering all your body and soul to the Buddhas.
มิ้นจะเล่าเรื่องการเข้ามาของศาสนาพุทธในทิเบตให้ฟังนะคะก็คือย้อนไปสมัยพระเจ้าทรงสันกัมโปซึ่งเราได้ยินชื่อบ่อยๆเป็นคนสร้างโพคาราแล้วก็วัดโจคังเนี่ยในช่วงนั้นนะคะทิเบตแข็งแกร่งมากแล้วก็ตีอาณาจักรได้ใหญ่โตมากทีนี้เนี่ยพระองค์ก็ไปได้แต่งงานกับมเหสี2 พระองค์คนหนึ่งเนี่ยนะคะมาจากจีนคือเจ้าหญิงหวนฉิงแล้วก็อีกคนเนี่ยคือมาจากเนปาลคือเจ้าหญิงบิรกุทีซึ่งทั้ง2 พระองค์เนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธค่ะก็เลยทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามามีส่วนสำคัญเนาะในทิเบตเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ทิเบตเนี่ยนะคะเขาจะนับถือสิ่งที่เรียกว่าศาสนาเพลินซึ่งนับถือพวกวิญญาณสปิริตต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็มีการบูชายันสัตว์ต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบบางทีก็เป็นหน้ากากยักษ์ทีนี้เนี่ยตอนที่ศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบมาเป็นหนึ่งแล้วเขาต้องรวมของเก่าด้วยเขาก็มารวมกับศาสนาเพลินแล้วก็วัดโจกังเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการรวมกันของทั้ง2 อย่างนี้ค่ะเพราะว่าตอนสร้างโจคังเนี่ยนะเขาบอกว่าโหสร้างเนี่ยก็ไม่ได้สร้างแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็พังสร้างแล้ววันรุ่งขึ้นก็พังก็เลยบอกว่าอ่ะมันทำยังไงก็เลยไปปรึกษาลามะแล้วก็บอกว่าอ๋อจริงๆแล้วที่ทิเบตเนี่ยมีเหมือนนางยักษ์อยู่นอนอยู่แผ่อยู่ทั้งประเทศเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปสร้างวัดหลายๆแห่งเพื่อกดเขาไว้ก่อนก็สร้างวัดถึง12 แห่งแล้วหลังจากนั้นถึงจะสร้างโจคังได้ซึ่งโจคังเนี่ยจะอยู่บนหัวใจของยักษ์ตนนี้ศาสนาพุทธเนี่ยก็เฟื่องฟูมาอย่างยาวนานจนกระทั่งสมัยปี 1951 เนาะช่วงที่จีนเนี่ยในสมัยประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็มีการปฏิวัติวัฒนธรรมแล้วเขาก็ยกทัพเข้ามาใช้คำว่าปฏิบัติการสัมโตบอกว่าเป็นการแบบปลดปล่อยทิเบตจากพวกตะวันตกอันนี้สามารถไปดูได้ใน 7 Years in Tibet นะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บแล้วก็รวบเอาทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนเลยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นในปี 1959 เนี่ยดาไลลามะก็ลี้ภัยไปอยู่ที่อินเดียแล้วก็ตั้งรัฐบาลนอกประเทศอยู่ที่นั่นนะคะแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาก็เป็นว่าที่เนี่ยเคยที่ทิเบตเคยมีวัดแบบเป็นล้านแห่งนะปัจจุบันก็ถูกทำลายไปเยอะมากแล้วก็ศาสนาเองเนี่ยถ้าอยากจะได้รับความเป็นทิเบตจริงๆเนี่ยก็ต้องไม่ใช่ทิเบตละต้องไปที่ทางอินเดียหรือว่าเนปาลมันขนาดนั้นเลยเอาเป็นว่านี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของพุทธศาสนาในทิเบตค่ะที่เห็นตรงนั้นนะคะก็จะเป็นกวางกับธรรมจักรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธนะคะเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศจีนนะคะเราจะเห็นเลยว่าชุดเขาเดือดมากธุรกิจเช่าชุดคือเฟื่องฟูมากแล้วก็ชุดแบบโอ้ใหญ่เนาะพูดแล้วก็เห็นเลยค่ะนั่นแหละค่ะเนี่ยเราจะเช่าชุดอย่างนี้นะคะธุรกิจเช่าชุดจะมีความแบบงงๆนิดนะคะก็คือไม่ใช่ชุดทิเบตอ่ะด้วยนะเป็นชุดที่ไม่รู้ว่าเป็นชุดของที่ไหนเหมือนกันนะคะธุรกิจนี้นะคะคนทิเบตก็จะไม่ได้ทำเพราะเขาถือว่าทำให้เขาแบบสูญเสียทางวัฒนธรรมเนาะก็คนที่เป็นเจ้าของก็จะเป็นคนจีนค่ะHow do you call the cheese? Shura. We dry the cheese, or we can eat the fresh cheese, and then afterwards we dry it. Then we trim these in the mouth. Directly? Yeah. Not on the bread or anything? No, because the people that working in the field, they're so tired, so they do like it's like a candy you can put in mouth. Okay. Yeah. They also make a tasty. หน้าตาเป็นแบบนี้ just like Yeah. okay very milky มันรสชาติเหมือนนมหวานๆอ่ะเหมือนเม็ดนมของเราอะค่ะมันแล้วเคี้ยวอ่ะ
fruit Is it is. from yak? Yeah, Oh, this is the barley. Can I try? Can you ask if I can try? Okay. Popcorn. Yeah, it's Popcorn. ป๊อปคอร์นค่ะ นี่คือเนยจากยักษ์นะคะนี่นะคะ ว้าว อร่อยมากเลยอ่ะ เหมือนเนยแบบดีๆ อันหนึงเลยอ่ะ โอ้โห How do you say thank you กุจิเจกุจิเจคนทิเบตนี่เขาน่ารักนะ เขาแบบว่ายิ้มแย้มน่ารักแบบน่ารักนี่เป็นที่ขายยักษ์มีดนะคะ นี่คือตลาดท่มซิกันนะคะ เขาก็จะขายเนี่ยจิวเวลรี่กันเยอะนะคะ เราเดินอยู่แถบบักกอร์สตรีทนะคะเขามีขายทุกอย่างจริงๆแต่คือตอนเนี้ยที่เราตามหาอยู่คือสิ่งที่เรียกว่าลาปิงค่ะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวจานเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะลองกินกันเจอร้านแล้วค่ะนี่คือชื่อของร้านนะคะ Chomsikan Dangda Leping. ทอมซิคังดังด้านเลอพิงนะคะ What is ลาปิง It's a rice noodle, kind of rice noodle. and in the sauce or something? Sauces they put mostly spicy, very spicy. Okay. Yeah, it's like street food in Tibet. Okay. So big. Wow. นี่ค่ะก็คือลาปิงนะคะ เขาก็จะกินกับมันฝรั่งนี่เองหน้าตาเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเผ็ดขนาดไหนเหมือนกันนะคะ Very spicy. เผ็ดมาก That's why you put potato in it. Yeah, spoiled potato. I put this like this because it's too spicy. Put a potato inside like this. Yeah. Vinegar. Okay, you put vinegar in it as well? Yeah, then it's become less spicy. Okay. 不是泰国米就是随便给我水果啊，这个蛮 spicy，因为妈妈去就是。 It's amazing. เหมือนคนสู้ชีวิตอะตอนเนี้ย Maybe you can drink Coca-Cola. It's better. I know. I have to. Maybe I just need not to dip this in the soup. Just,เดี๋ยวจะกลับไปพักที่โรงแรมนะคะ นี่นะคะก็คือ 24 ชั่วโมงแรกที่ทิเบตที่ลาซาได้ไปที่พระราชวังโพธารามเนาะข้างในก็คืออลังการสวยงามมากรวมถึงวัดโจคังซึ่งเป็นที่ที่เราได้เห็นเหมือนแรงศรัทธาทางพุทธศาสนาของชาวทิเบตนะคะไม่ว่าเดินมาทางไหนก็จะเห็นคนถือลูกประคำไหว้พระทำ prostration แล้วก็สวดมนต์ค่ะแบบที่ไม่สามารถจะเห็นได้ที่ไหนเลยนะแล้วหลังจากนั้นคือเราได้กินแบบกินอาหารทิเบตอร่อยมากก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะออกไปตามหาซัมบาล่ากันว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวขอไปพักกันค่ะบ๊ายบาย